เฮ็ดผึ่งหวานจ้าทุกคนเกิดอยู่ข้างคลองน้ำได้จ้า2ดอกนี่น้ำอยู่นี่จ้าคือน้ำขึ้นมาที่ดึงออกมาจ้าป๊าด2ดอกตะหักตะหักเลยจ้าป๊าดนี่จ้าอีกดอกหนึ่งเกิดอยู่ข้างคลองน้ำคือกันจ้านี่คลองน้ำอยู่นี่จ้าป๊าดสวยมากเลยทางน้ำไหลจ้าข้างคลองเฮ็ดผึ่งหวานเกิดในช่วงฤดูใบไม้ร่วงจ้าคิดว่าจะบ่มีแล้วจ้าคิดว่าเพิ่นหมดไปแล้วสวยเลยจ้าเบิ่งจ้าแก่นๆอยู่เลยดอกคูตัวนี้อยากมีรอยแมลงนิดนึงจ้าแต่ได้ตัดขาออกหลายหน่อยนึงมาห้อยเหลืองๆนี่จ้า3ดอกสวยๆเลยจ้าตาหักค่ะจ้าเฮ็ดตีนแก้ดอกอ่อนๆสวยๆเลยจ้าหมวกที่สมที่สมนุ่นๆจ้าดอกอ่อนๆขาเงาๆนี่จ้าดอกนี้ก็ตาหักตาหักจ้าเฮ็ดตีนแกะเฮ็ดหนังแกะแล้วแต่เพิ่นสิเอิ้นเนาะจ้ะแล้วแต่คำศัพท์แต่ละประเทศแปลออกมาป๊าดเฮ็ดตีนแก้จ้าทุกคนอยู่ในใบไม้ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ2ดอกป่ะพี่3 3ป๊าดป๊าดดอกใหญ่ค่ะป๊าดดอกสำนันพอดีตรงนี้นะพอดีพอดีอืมงามขี้แมงวันติดมือเดี๋ยวขูดออกน้ำบ่ตัวนี้ป๊าดเฮ็ดผึ่งหวานจ้าช่วงดูใบไม้ร่วงนึกว่าจะบ่มีแล้วจ้าดอกคูสวยๆเลยจ้าเอ้าล่มแล้วดอกแก่นๆเลยจ้าพี่น้องป๊าสวยมากกับบุ๊คเคยเปื่อนได้จ้านี่ทางนี้อยากมีมาแรกหน่อยหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นฝนตกแล้วชื้นจ้าดินชื้นเฮ็ดปลายดูอีหลีจ้านี่สวยมากจ้าป๊าดใหญ่ขากจ้าคุณคืบหนึ่งจ้าเฮ็ดสีม่วงพอเป็นจุ่มเป็นกุ้มเลยจ้าขาเงาๆแข็งๆดีจ้านี่
นี่จ้าเห็ดสีม่วงสวยเลยจ้าข้างๆกันพอเฮ็ดตีนแก้จ้าดอกแบบนี้จ้าแต้วแยกถุงตั้งหากจ้าตัวขนๆนี่จังว่าไปเปื่อนมูเฮ็ดตีนแก่แล้วก็เฮ็ดสีม่วงจ้าสีม่วงนี่จ้าเห็ดตีนแกะดอกอ่อนๆหน่อยๆตะหักตะหักเลยจ้าขาเหี่ยวๆเลยจ้าถึงเพิ่นจะสีม่วงแต่เพิ่นก็บ่ได้เปื้อนมือนะจ้าสีบ่ออกจ้าดอกอ่อนๆสวยๆงามๆเลยจ้ะเฮ็ดตีนแก่กับเฮ็ดม่วงจ้ะอยู่น้ำกันนี่เฮ็ดม่วงดอกน้อยป๊าดดอกนี้สวยมากเลยจ้ะป๊าดงามแห้งนี่จ้ะขาเพิ่นสวยมากจ้ะงามแห้งจ้ะขาก็ใหญ่ๆซะแล้วนี่เออลายเนาะอยู่นี่สวยๆเลยจ้าแต่พ่อเฮ็ดขาเหลืองกำลังดอกใหญ่ๆสวยๆเลยจ้าคล้ายๆเฮ็ดมันปูจ้าเห็ดเหลืองเห็ดดำขาเหลือง